นะ ยอดคำถามแบบยิงตรงทุกวัน แต่คำตอบที่ได้รับราวกับพานักข่าวขี่ม้าเลียบค่ายท่าทีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนาทีนี้ไม่หงายไพ่ให้เห็นจังหวะก้าวต่อไปทางการเมืองแตกต่างชัดเจนกับข้อมูลวงในที่ถ่ายทอดผ่านนักการเมืองอาวุโสพรรคพลังประชารัฐสสวีรกรคำประกอบท่านประยุทธ์ท่านก็คงแยกไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติจริงๆนะครับอันนี้ก็อยากจะบอกว่าคงจะไปท่านไปจริงๆแหละแต่ว่าการไปของท่านเนี่ยไม่ได้ไปเป็นผู้บริหารพรรคหรือไม่ได้ไปในเรื่องอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับพรรคนักมากมายนักนะครับก็ไปเป็นหัวให้เขาแล้วก็ไปเป็นเป็นที่ปรึกษาอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ถามว่าไปเนี่ยท่านก็กับท่านกับบิ๊กป้อมเนี่ยท่านก็ยังดีกันอยู่นะไม่ได้ว่าท่านไม่ดีกันนะครับครั้งสุดท้ายที่เจอลุงป้อมที่ไปต้อนรับท่านที่กำแพงเพชรก็ได้มีโอกาสคุยกัน2 คนนิดนึงท่านก็บอกว่าตู่เขาอยากเป็นนายกก็ปล่อยเขาเถอะนะครับทำนองเนี้ยก็ฟังดูแล้วก็คือท่านไม่ได้ติดใจในเรื่องของตำแหน่งว่าจะเป็นนายกเพียงแต่ว่าท่านก็คงมองเหมือนผมมองแหละว่าถ้าลุงตู่ท่านเป็นเนี่ยท่านก็เป็นได้แค่ปี9 เดือนนะท่านก็เป็นได้แค่ปี9 เดือนเพราะนั้นเนี่ยมันก็การพูดง่ายว่าการที่จะต้องเหนื่อยดึงเอาพรรคโน้นพรรคนี้การเจรจาเนี่ยถือเป็นการลงทุนนะการเจรจาเนี่ยการเจรจาต่อรองมันยากอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นได้แค่ชั่วคราวไม่แปลกที่กระแสข่าวนี้จะส่งคลื่นลมถึงสสในพรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะสสภาคใต้ในนามกลุ่มด้ามขวานไทยที่ยอมรับว่าคะแนนนิยมส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้ชนะเลือกตั้งมาจากตัวของพลเอกประยุทธ์สสภาคใต้พรรคพลังประชารัฐเปิดใจกับไทย PBS ยอมรับว่ามีกลุ่มก้อนสสพร้อมย้ายออกจากพรรคถ้าให้คุณสายันเดานะลองเดาเล่นๆ13 สสภาคใต้พรรคพลังประชารัฐสักครึ่งหนึ่งไหมครับที่พร้อมจะติดตามนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ไปด้วยครึ่งบวกนะฮะมากกว่าครึ่งนะครับ7 บวกมากกว่า7 ท่านที่น่าจะไปด้วยกันพร้อมๆกับคุณสายันมีความประสงค์เดียวกันนะคะไม่ใช่น่าจะไปแน่นอนครับไปแน่นะครับไปแน่เกินครึ่งหนึ่งของสสใต้เลยใช่ครับแต่ก็มีสสภาคใต้บางคนที่เชื่อว่าการย้ายออกไม่ง่ายอย่างที่คิดอาจเผชิญปัญหาพื้นที่ทับซ้อนกันหากเกิดกรณีขัดแย้งพลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจอย่างไรพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่พาน้องๆไปจะทำยังไงท่านจะตบโต๊ะไหมถ้ามันเกิดการขัดแย้งกับเจ้าที่เจ้าทางนึกออกไหมครับหรือท่านบอกว่าเอาโยนไปให้คณะกรรมการบริหารพรรคเขาโยนไปให้หัวหน้าพรรคเขาโยนไปให้เลขาพรรคจะเสร็จอะไรอย่างนั้นลอยก้อนพวกพี่น้องสสผมเหล่านั้นก็จะเต่งเต้งคำตอบก็คือวันนี้คนที่จะไปเนี่ยไม่กี่คนครับมันจะเต่งเต้งไม่ได้มันจะเท้าลอยไม่ได้สิการเมืองนะครับมองข้ามช็อตไปยังการเลือกตั้งปี 2566 หากต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ในวันที่พรรคพลังประชารัฐไร้พลเอกประยุทธ์นำทัพในสนามเลือกตั้งตัวเลือกหนึ่งเดียวที่มีณเวลานี้หนีไม่พ้นหัวหน้าพรรครุ่นใหญ่ลายครามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่แม้แต่หนึ่งในแฟนคลับตัวจริงของบิ๊กตู่อย่างไพบูลย์นิติตะวันยังยอมรับว่าพลเอกประวิตรคือตัวเลือกที่ใช่สำหรับพรรคขณะที่ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนคอการเมืองวิพากษ์วิจารณ์กันไม่น้อยอาจไปใช้แผนเดียวกันกับพรรคเพื่อไทยและพรรคไทยรักษาชาติเมื่อปี 2562 แบ่งพื้นที่กันเดินร่วมจับมือกันตีเว้นแต่หมากการเมืองกระดานนี้ต้องขับเคลื่อนคล่องตัวไม่แตกแถวถ้าแยกกันเดินรวมกันตีมีประโยชน์ครับแต่ว่าต้องสามารถคุมเสียงได้จริงครับสมมุตินะว่าคิดว่าเขตนั้นเขตนี้เขตโน้นเนี่ยเขาจะชอบพลเอกประยุทธ์อีกบรรดาเขตนั้นเขตนี้เขตโน้นก็จะชอบพลเอกประวิตรถ้ารวมกันอยู่เนี่ยมันจะไม่ได้ทั้ง2แบบแต่ถ้าแยกกันมันจะได้ทั้ง2แบบบัญชีรายชื่อก็เช่นกันพอถึงเวลาที่ได้สสมาแล้วรวมกันในสภาเพื่อจัดตั้งรัฐบาลอันเนี้ยจะมีประโยชน์แต่ถ้าไม่ใช่อันนี้เกิดปัญหาแน่นอนมันจะเป็นเบี้ยหัวแตกครับ
ปัจจัยชี้ขาดว่าจะเกิดเหตุการณ์แยกทางกันเดินระหว่างสสในพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหนีไม่พ้นการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีจะวางตำแหน่งแห่งที่ทางการเมืองรอรับศึกเลือกตั้งไว้อย่างไรเช่นเดียวกับความเคลื่อนไหวภายในของพรรคพลังประชารัฐที่ปรากฏว่าแกนนำบางกลุ่มถูกเชื่อมโยงกับกระแสย้ายพรรคบางกลุ่มลือกันหนาหูว่าอาจตัดสินใจกลับเข้าร่วมงานกับพรรคเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดแก่พรรคการเมืองจัดตั้งรัฐบาลพรรคนี้อุรชัยสอนแก้วข่าวเจาะย่อโลกไทย PBS รายงาน